สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายภูมิพัฒนามงสาเวชเลขที่15ครับมากับเด็กชายกิตติกรสุขสุขเลขที่2ครับวันนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับความฝันของผมคือการเป็นตากล้องหรือช่างภาพนั่นแหละผมชอบถ่ายภาพมาตั้งแต่เด็กแล้วเพราะรู้สึกว่าการถ่ายภาพมันสามารถเก็บช่วงเวลาที่สำคัญความรู้สึกเรื่องราวต่างๆได้ผมรู้สึกสนุกเวลาถ่ายภาพเวลาถือกล้องอะไรเงี้ยผมสนุกไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของก็ตามเวลาผมถ่ายผมรู้สึกชอบผมอยากทำอาชีพในอนาคตให้เพราะว่ามันเป็นงานที่สร้างสรรค์ได้เจอผู้คนหลายคนและได้เดินทางไปในที่ใหม่ๆครับขอบคุณครับตอนนี้นะครับเราถึงขั้นตอนการศึกษาข้อมูลของการเป็นอาชีพช่างภาพนะครับ
ขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนที่เราจะต้องคัดภาพนะครับปรับแสงปรับความชัดหรือว่าครอปภาพนะครับเวลานะครับถ้าภาพเสียนะครับเราไม่ต้องไปเสียดายมันนะครับเราลบทิ้งไปได้เลยนะครับเพราะว่าเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยเรามีภาพสำรองอยู่แล้วนะครับหลังลองปฏิบัตินะครับผมก็รู้สึกว่าผมเวลาถือกล้องแล้วมีความสุขเวลาถ่ายรูปวิวสิ่งต่างๆรถอะไรเงี้ยผมก็มีความสุขครับก่อนเริ่มทำและหลังทำนะครับแตกต่างกันมากก่อนเริ่มทำเรานึกว่ามันจะแบบง่ายๆแต่ว่าจริงๆมันก็ยากในการหามุมในการปรับแสงในการหาแสงเพิ่มแสงนะครับมันก็ยากอยู่ครับยังชื่นชอบอยู่นะครับอยากเป็นอาชีพนี้อยู่ครับหลังจากได้ปฏิบัติก็มีความสุขมากๆครับผมรู้สึกว่าการทำงานกับผู้อื่นนั้นเป็นสิ่งที่สุดยอดมากครับผมได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายทั้งที่ส่วนมากผมอยู่บ้านผมก็แทบไม่ได้ทำอะไรแต่นี่ผมได้รู้สึกเปิดหูเปิดตามากเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วก็ไปดูภาพที่พวกเราถ่ายไปได้เลยครับ